สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับวันนี้พี่แฮมจะมา reaction ซีรีส์เรื่องรุนรัก 12% นะครับ EP ที่ 2 แล้วนะครับผมกับเรื่อง My Only 12% นะครับเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆเนาะมันทำให้เราหวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับความสุขในตอนที่คนยุค 90 มันจะเข้าใจดีนะครับว่าตอนนั้นมันเป็นบรรยากาศแบบไหนรู้สึกแบบไหนนะครับตอนนั้นความรักเป็นแบบไหนมันแบบมัน feeling แบบนั้นเลยนะฮะดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบมันรีมายมันรีคอร์ความทรงจำเก่าๆกลับมาหมดเลยโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันตอนที่สอนนะครับผมว่าเรื่องความสัมพันธ์ของซีอิ๊วกับเค้กเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับไปดูกันเลยดีกว่ากับ EP ที่ 2 ครับ My Only 12% ก่อนอื่นขอบคุณทางสตูดิโอบิสบินะครับผมแล้วก็ไอชีอีที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปดูเลยไปนี่มีการบ้านอะไรบ้างครับเดี๋ยวจดมาเยอะเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดู แต่ไม่ให้ลอกนะ ได้ไงไม่ต้องไม่นะ มีคนบอกซันต้าเล่นธรรมชาติมากเลยเหรอนี่ก็รู้สึกเขาเล่นธรรมชาติมากงอนแล้วอย่าเพิ่งงอนเธอดูก่อนตอนเนี้ยฟ้ามืดขนาดเนี้ยฝนจะตกไหมเนี่ยขอร้องให้เพิ่งตกเลยนะคอยถึงบ้านก่อนเถอะยูได้เอาล่มมาปะไม่ได้เอามาดิก็ไม่คิดว่าจะตกนี่นะฟ้าอย่างเงี้ยฝนไม่ตกหรอกเชื่อเค้กดิตกเลยโอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้วเชียวฝนตกได้ไงเนี่ยนี่ตกได้ไงนะเดี๋ยวคนแถวนี้ป่วยแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกหน้าเปียกนิดเดียวเองเปียกนิดเดียวก็ป่วยแล้ววิ่งก็ได้ไม่เขาต้องอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมขาสั้นแค่เนี้ยผมแม่ไปต่างจังหวัดเอาเป่าเค้กไปทำไมอ่ะไปบังฝนแล้วเค้กจะอะไรบังอ่ะเค้กไม่ต้องบังอยู่ป่วยไงเอาไปบังดิไม่ต้องเอาเลยบังดีๆอ่ะอย่าให้ฝนโดนหัวกลับบ้านไปก็รีบอาบน้ำจะได้ไม่ป่วยรอเขาพูดนะพาออกมาจะชัดเลยต้องเลยไปถึงละเอาเค้กมานะได้ระวังลื่นนะเค้กอุ้ยตกแบบนี้ฉันไม่ชอบเลยอะตกหนักมากเสื้อดำหมดแล้วเลยอะโอ้ไม่ระวังเลยเละหมดเนี่ยอ๋อมันรีบอะเค้กโอ้เอาทิชชู่มาเช็ดเลยมีไหมนะเฮ้ยเดี๋ยวเค้กเช็ดให้เฮ้ยเค้กไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ไม่เป็นไรเค้กเช็ดให้เวลาเราก็คิดนะเขาดูแลเราดีขนาดเนี้ยเชือกรองเท้าก็หลุดดีไม่ล้มหน้าคว่ำโอ้เค้กแผลอะเค้กมีแผลด้วยเนี่ยเข่าถลอกอะดูดิอ๋อเค้กล้มตอนเตะบอลน่ะฮะทำไมยูไม่เห็นนะยูจะเห็นได้ไงก็ยูมองอยู่นะมองมองเค้กอะนะก็พักเที่ยงยูอ่านหนังสือบนตึกอะสงสัยตอนอิ้วมาคงไม่ทันตอนเค้กลงมั้งแล้วนี่ทำแผลดีแล้วหรือยังล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วรับรองไม่เป็นไรแค่นี้ไกลหัวใจเฮียเปาบอกนะว่าแค่นี้มันไม่พอหรอกนะล้างแค่น้ำเปล่าอ่ะทำไมเค้กไม่ไปทำแผลดีๆที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยอย่ามากวนอีกก็มันขี้เกียจเดี๋ยวค่อยกลับไปทายอะไรที่บ้านงี้ทุกทีเลยป่านนี้เชื้อโรคเข้าไปเป็น100 ตัวแล้วมั้งไม่ต้องเป็นห่วงเค้กเลยเป็นห่วงตัวเองนั่นแหละหนาวไหมเนี่ยก็นิดหน่อยอ่ะงั้นไปกลับบ้านกันจังไหมก็แค่รู้ว่าอย่าวิ่งดิเค้กเธอรักเธอรักเธอมันตัวใหญ่ทั้งโลกใบนี้เลยรวม
ทั้งท้องฟ้ารวมดวงดารารวมจักรวาลก็ยังไม่พอแค่อยากจะรู้ให้ชัดช่วยพูดว่ารักหน่อยได้ไหมบางครั้งใจน้อยก็กลัวว่าเธอจะคิดมากไปฉันรู้ว่าเธอไม่ได้เปลี่ยนไปช่วยพูดและย้ำให้ฟังได้ไหมว่าเรารักกันเหมือนเดิมแค่อยากได้ยินให้ชัดว่ารักฉันมากแค่ไหนคงดีไหมน้อยแค่เพียงได้ยินก็ชื่นใจต่อให้เราต้องไกลแค่ได้ยินเมื่อไรคำว่ารักได้ยินกี่ครั้งก็อุ่นใจช่วยพูดได้ครั้งได้ไหมเธอโอ้ตายแล้ว เปียกกันมาเลยสวัสดีครับเฮ้ยแม่กำลังคิดอยู่พอดี ว่าวันนี้ต้องไม่ได้เอาร่มไปกันแน่ ไม่ได้ใส่รู้ไม่ผมเมื่อเช้านี้หรอ ๆเฮ้ย พี่ไม่อาบแบบ ไปอาบทั้งสองคนเลย เดี๋ยวอาบเสร็จจะได้ลงมากินข้าวกัน เดี๋ยวแม่ตักแกงร้อนๆไว้ให้ กินแล้วจะได้อุ่นขึ้น ไปเลยไปเลย ไปอาบห้องแม่นะแล้วเดี๋ยวให้น้องอาบห้องเราจะได้ไม่ต้องรีบ เอ้าพิววันนี้มานอนกับเค้กเหรอ ใช่แล้ว รอบนี้นะพี่ยิวมานอนได้ตั้ง2 วันเลยนะ เย้ดีเลยค่ะ คิดมีการบ้านเลขที่ทำไม่ได้อยู่พอดีเลยเนี่ย เค้กนะสอนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพี่อิ๋ว โอเคมา เดี๋ยวพี่ยิวสอนให้เองนะ โอเค แล้วเค้กไม่ลงมาอีกเหรอ ตั้งแต่คิมมาก็ยังไม่เจอเลยนะคะ นี่พี่อิ๋วไม่ได้อยู่บนห้องกับเค้กเหรอ กลับมานะ ก็แยกย้ายกันอาบน้ำเลยอะ อ๋อ เอ้า แล้วทำไมวันนี้พี่อิ๋วลงมาก่อนนะ ปกติเห็นเค้กนะ เอาแต่วิ่งผ่านน้ำเข้าไปแป๊บเดียวก็ออกมาแหละ ว่าแต่คุณอาไปไหนอะ อ๋อ พ่อเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างบนค่ะ มา เดี๋ยวพี่ยิวช่วยเอง เนี่ยอันนี้เลยเนี่ย น้าเปาครับ มีอะไรให้ยิวช่วยไหมครับ ไม่เป็นไรจ้าใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวอิวนั่งพักก่อนนะ ครับ มาคีมาทำก่อนเร็วทำสัก10 ข้อ แล้วเคลียร์เปาไม่อยู่บ้านเหรอคะ ไม่อยู่อ่ะเฮียไปส่งมาพี่ ถามแต่พี่ชายคนอื่น ลืมพี่ชายตัวเองไปแล้วมั้ง ก็ใจดีให้ได้ครึ่งของเฮียเปาก่อนดิ แล้วเรื่องอะไรต้องใจดีกับเด็กดื้ออะ ใครดื้อ เกี่ยวกันว่าโอเค อ้าวหยุดเถียงกันก่อน ครีมขึ้นไปเรียกพ่อลงมาหน่อย ค่ะ เค้กมาช่วยแม่ยกจานก่อนเร็วๆ เค้ก ครับ หลายโดนดุ เค้กเดี๋ยวช่วย ฮะไม่เป็นไรน่าจะนิดเดียวมั้ง ไม่เป็นไร ขี้น้อยใจขนาดเนี้ยเดี๋ยวมางอนทีหลังทำไงอ่ะ ขี้น้อยใจอะไรเรื่องครีมติดเฮียเปาอะนะคนน้อยใจอ่ะ ไม่ใช่เค้กหรอกนะจำได้นะตอนนั้นที่ครีมกับเฮียเปาสนิทกันมากๆอ่ะ มีคนร้องไห้เพราะกลัวพี่ชายตัวเองไปรักคนอื่นมากกว่า โอ๊ยเค้กเรื่องแต่ปีมะม่วงจะมาพูดอีกไปช่วยพาวยกปีว่ะน้าพาวคะมีอะไรให้อิวช่วยไหม พี่ไงขี้ไง อ้าวมันเรื่องสันติ รัก ไม่ใช่คนละเรื่อง เกิดตามมา เจ้านั่นเป็นไรฮะ รีบเกณฑ์ซะ กลัวข้าวติดคอตาย รายการก็พยายามเก็บ ก็คงขึ้นไปเล่นเกมอีกนั่นแหละค่ะ เค้กเค้กเค้กทำอะไรอยู่อ่ะ เล่นเกมเหรอ เปล่าแค่คุยเอ็มอยู่อ่ะ คุย MSN อ๋อ MSN อ่ะเหรอ
ปกติไม่เห็นเล่นเลย เคเพิ่งสมัครอ่ะ เนี่ยหนุกนะ อยู่เล่นปะ ไม่เอาอ่ะ นี่เป็นเซนก็ยุคหลังเรา ยุคหลัง จะเล่นทำไมอ่ะ ก็เอาไว้คุยกับเพื่อนที่โรงเรียนไง เนี่ยตอนเนี้ยพวกเพื่อนที่โรงเรียนเล่นกันหมดเลยนะ ก็เค้กอยู่นี่แล้วไงยูไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ MSN เลย ไม่ได้หมายถึงเค้กดิเอ้ยหรือแค่นั้นเนี่ยแบบเวลาอิวอยู่ห้องใช่ไหม ก็คุยกับเค้กตอนกลางคืนได้นะ แล้วนี่เค้กคุยกับใครอยู่อ่ะ คุยกับพี่ลินอ่ะ พี่ลิน พี่ลินไหนอ่ะ รุ่นพี่ม.5 ไง โคตรสวยอ่ะ แล้วคุยทำไมอ่ะ ก็คุยกันอยู่อ่ะ แต่อย่าไปบอกคีมันนะ ชอบไปฟ้องแม่ เอาเลยเหรอดา EP 2 ดราม่าเลยเหรอ เจ๊หอม มีอะไร ทำไมรีบขนาดนี้ เจ๊หอมจะแย่งเค้กไปจากอิ๋วไหม ฮะ อะไรนะ เจ๊หอมจะแย่งเค้กไปจากอิ๋วไหม แล้วเค้กไหน เค้กที่เป็นคน หรือเค้กที่เป็นขนม เค้กที่เป็นคน แล้วเจ๊จะแย่งเค้กจากอิวทำไมอ่ะ เจ๊หอมไม่ชอบเค้กเหรอ ก็ไม่ได้ไม่ชอบ ไม่ได้ไม่ชอบก็คือชอบใช่ไหม อ่ะฮะ แต่เจ๊หอมอย่าแย่งเค้กไปจากอิ๋วเนาะ เจ๊จะแย่งทำไม ก็เค้กเป็นเพื่อนอิวนี่อืม เจ๊สัญญานะ สัญญาสบายใจแล้วใช่ไหมโอ้สงสัยอะไรของเราเนอะ มันถึงจุดที่ต้องมานั่งคิดนะว่า สิ่งที่เราเป็นมามันคือความผูกพันหรือคือความรักกันแน่ ตื่นได้แล้วนะครับ6:20แล้ว อุ้ยตาย เดี๋ยวเหรอครับแม่ ท่านอนตายแล้ว ลุกเลยนะ สายแล้ว เพื่อนมาก ครับ เป็นไข้ เนี่ยป่วยจนได้ เดี๋ยววันนี้นอนพักแล้วกันเนาะไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่เอายูไปไหว ไหวก็แย่แล้ว นอนไปเลย เดี๋ยวเค้กมา ยูไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บนึง เฮ้ยร้องไห้ไหมเนี่ยหึตัวร้อนมาก ค่อยๆดู ป่วยแล้วงองแงตลอดเลยเราอะถึงได้บอกไงว่าอย่าป่วย ห้ามได้ที่ไหนกัน ทำไม เล่า ต้องโยกิทุกเล่มโคนันมาวางเรียง ก็เมื่อวานตากฝนมาบอกให้กินยาก็ไม่กิน ไม่รู้อ่ะยูไม่อยากหยุดอ่ะ ไม่หยุดไม่ได้ เดี๋ยวป่วยหนักอย่างนอนอยู่บ้านสบายจะตาย ไม่เอาอ่ะยูไม่อยากนอนอยู่บ้านคนเดียว แล้วใครบอกให้อยู่คนเดียว อยู่ไหนอ่ะ ก็อยู่บ้านเป็นเพื่อนนี่ไง
แล้วเราจะให้เหรอ บอกแม่แล้วว่าอยู่เป็นไข้ แล้วเค้กก็ปวดหัวด้วย แม่ก็เลยให้หยุด เดี๋ยวไปติดเพื่อนที่โรงเรียน เด็กเลี้ยงแกะ เดี๋ยวก็ทิ้งให้อยู่คนเดียวเลย ไม่เอา จะมาไหม ตัวร้อนมาก หิวไหม เดี๋ยวแม่ยกข้าวต้มขึ้นมาให้กินด้วยกัน ทำไมเค้กไม่ลงไปช่วยแม่ยกขึ้นมา ให้ไปช่วยยกไงอะอย่างเงี้ยรีบๆหายนะ มาลืมค่าพละมีสอบสมรรถภาพด้วย โอ้ยพูดงี้ยูป่วยหนักกว่าเดิมอีกอ่ะยูไม่ชอบสอบสมรรถภาพเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ สนุกดีอ่ะเค้กนี่โคตรชอบเลย ก็เค้กทำได้เค้กก็สนุกอ่ะดี อิวอ่ะก็ต้องออกกำลังกายบ้าง วิ่งแป๊บเดียวก็หอบมันจะเป็นลมแล้วเนี่ย เถียงว่าเราเจ็บคอ งั้นก็ไปแปรงฟันไปจะได้มากินข้าวกินยา แล้วก็นอน ไป เดี๋ยวแม่ไม่เห็นแน่เลย ไหนบอกว่าจะขึ้นมาปลุกน้องไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วไหนมาหลับต่ออีกเนี่ยฮะ อิวงองแงดิ ก็น้องไม่สบายก็แบบนี้แหละ ป่วยทีไรก็เป็นหนักทุกที โอ้โห ดูสิเนี่ย ตัวร้อนจีเลย โอ้เค้กตัวร้อนไปด้วยแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเค้กก็รีบปลุกน้อง แล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าวกินยาให้เรียบร้อย คืนนอนป่วยอย่างเงี้ยก็ไม่หายสักทีอ่ะ ครับ แม่เอาหมูหยองขึ้นมาด้วยป่ะคะ เอามาสิ แล้วก็เอากุนเชียงทอดของโปรดของเค้กมาด้วยนะ แต่อย่าให้น้องกินนะ เห็นบ่นว่าไออยู่ใช่ไหม แต่เดี๋ยวอิวเห็นอิวก็อยากกินอีกอะ เค้กก็อยากให้น้องกินสิครับ งั้นแม่เอาลงไปด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวเค้กกินหมูหยองอิว ของโปรดเค้กนะ เดี๋ยวค่อยกินตอนอิวหาย เอางั้นเหรอ โอ้ยตาย มันใส่ใจกันแบบมันสนิทกัน แม่เอาลงไปเลยนะ ครับผม อย่าให้จับได้นะ ว่าเล่นเกมหรืออ่านหนังสือการ์ตูนอ่ะ แม่จะรีบไล่ไปโรงเรียนเลยนะ แม่ไม่เล่นหรอก เนี่ยเดี๋ยวนอนพักกับอิวครับ อ่ะเร็วๆ เดี๋ยวเขาวต้มเย็นหมด ครับ รู้หมดว่าเขาชอบอะไรแล้วรู้ว่านิสัยเขาเป็นแบบไหน ถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็ต้องกิน อิวเดี๋ยวของข้าวดิ นี่คือสิ่งที่ฉันทำกับแฟนล่าสุด ไม่อยากกินแล้วอ่ะ เคี้ยวเข้าไปก่อนเนี่ยทำไม ไม่อยากกินแล้วอ่ะ ไม่อยากกินอะไร กินไปนิดเดียวเองอะกินเข้าไปอีก อิ่มแล้วไม่เอา
เมื่อเช้าอะตอนเค้กลงไปเห็นแม่ทำแพนเค้กด้วย จริงปะอิวขออันนึงราดด้วยครีมเยอะๆนะ ได้ เดี๋ยวให้แม่ราดซอสช็อกโกแลตเยอะๆด้วย แต่ว่า กินให้หมดก่อน กินไม่ไหวหรอก อืมกินเข้าไปก่อนคำหนึ่งขอคำหนึ่งกินก่อนอ่า เอาคำเล็กๆอ่ะคำสุดท้ายแล้วนะ กินก่อนอีกคำหนึ่ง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  เอา อิ่มขนาดเนี้ย กินแพนเค้กไม่ไหวแล้วมั้ง เค้ก อย่าตะโกนเดี๋ยวเจ็บคอ ก็เค้กอะแกล้งอยู่นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเค้กมันไปหยิบขนมให้ งอนเค้กเหรอ ไม่ได้งอน เดี๋ยวมานะ ที่อย่างเงี้ยกินได้ ไม่อิ่ม ไม่ต้องมายิ้มเลย กินยาแล้วก็นอนเวลาแบมือ ไม่ต้องเบะปากเลย บอกให้โยนยาเข้าปากก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำตาม ก็แบบนั้นมันขมอะเค้ก ขมยังไม่ทันขมก็ดื่มน้ำเข้าปากแล้ว เค้กไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าใจ โอ้ย เอ้า คือ เราจะไป เพื่อน ไหน เป็นแบบ อะ นี้ก็มีหลายคนนะที่กินยา เค้กไม่กินยา อะ เหรอ ก็เค้กไม่ได้ป่วยนี่ เค้กจะกินยาทำไม ยังไงเป็นเด็กเลี้ยงแกะอะไหนบอกว่าปวดหัวไง ก็เลี้ยงอิวนั่นแหละ เออ อะไร อิวไม่ใช่แกะ แกะแบะ ก็เขาเห็นเธอจะร้องไห้เขาก็อยากอยู่กับเธอไงล่ะ ไม่อยากเล่นด้วยแล้วอยากนอนอ่ะ กอดเปล่า โอ๊ยหัวเราะอะไร นอนเยอะๆนะ จะได้หายไปไว อืม เด็กก็ติดไข้หรอก อุ้ยโคตรเจ็บไอ้เค้กแม่งไม่มาโรงเรียนก็ไม่บอกกู โดนครูตีโคตรเจ็บเลยวันเนี้ย โหโดนตีแค่4-5ทีแค่เป็นบ่นจอกว่ะ ก็มึงยอมให้ไอ้เค้กเอาการบ้านไปลอกเองอะช่วยไม่ได้ก็ใครจะไปรู้ว่ามันจะไม่มาวะ แม่งยืมการบ้านกูไปลอกอีก มาก็ไม่มา โดนตีเลย ยิวก็ไม่มาหรือว่าแม่งแอบหนีไปเที่ยวกัน2 คนวะ เป็นไปได้วะ โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อนโดนตีแค่นี้เองไหนขอดูหน่อย แค่นี้เลยมึง ไม่ใช่แค่5-6 ทีนะข้ามคันนี้กูก็โดนอีก โหแล้วมึงจะโวยวายอะไร ไม่ เนี่ย เกี่ยวอะไรกับมึงบอกกู5-6 ที เรียกกูไม่ มึงโดน7 ที7 ที แปดไม่ใช่หรอ 7 8ดี 7มึงจำผิดแล้ว ก็อีกที มึงอย่ามาโวยวายเนี่ยขอดูหน่อยมาไปเอายามาดิดูรูปหน่อย มึงโดนตีอยู่นะ ก็ขอดูหน่อยมาเดี๋ยวทายาให้ดู โอ้โหเอาอีกสักทีป่ะโดน11 ทีแล้วป่ะ12กูแถมไปอีกทีกูยอมแล้วอีกสักที เ
กินยาน้อยไปอ่ะทั้งวันกินไปแค่รอบเดียว มันต้องกินแบบ4 เวลา3 เวลาเพราะบางทีเช็ดตัวไม่ค่อยช่วยนะ นอนจนไม่ได้กินยากินข้าวน้ำก็ไม่ได้ดื่มมันก็แบบโหขาดทั้งน้ำขาดทุกอย่าง แค่รู้ว่ารักเธอรักเธอรักเธอมันตัวใหญ่ทั้งโลกใบนี้เลยรวมถึงท้องฟ้า แต่ถ้าตัดออกไปก็คือว่าเขาดูแลดีเนาะ ไม่พอสำหรับฉันเธอคือโลกทั้งใบหมดชีวิตและหมดถึงหัวใจฉันให้เธอ เธอคนเดียวรู้ไหมคำว่ารักฉันเก็บเอาไว้ ห้องวันที่แอร์เนี่ยร้อนมากอะ คนเดียว เหงื่อซันต้าแตกแบบ โอ้โห สงสัยพายุจะเข้าเค้กลงมาเวลานี้ เวอร์แม่ ได้นอนปะเนี่ย หรือมัวแต่เล่นเกม ใช่ที่ไหนอะเมื่อคืนนิ้วไข้ขึ้นเคยเช็ดตัวให้ทั้งคืนเลยเนี่ย อ้าว แล้วตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างเนี่ย ก็ยังหลับอยู่เลยฮะ แต่ว่าจับเมื่อกี้ก็ตัวเย็นลงแล้ว อ๋อ แล้วน้องจะไปโรงเรียนไหวไหมเนี่ยอ่ะนั่นน่ะ ยกข้าวขึ้นไปกินกับน้องข้างบน แม่เตรียมไว้เสร็จแล้ว โอเคครับ ถ้าเกิดน้องไม่ไหวก็ ให้น้องนอนอีกวันหนึ่งแล้วกัน ครับ ไม่ต้องยิ้มเลยเราอ่ะ เอ้า เราอ่ะไปโรงเรียน ไปไป เคก็ป่วยนะแม่ ไปโอ้ป่วยจ้ะพ่อคุณป่วยไปยกขึ้นไปเลยอื้อหือป่วยการเมืองอะสิ เนี่ย ให้น้องกินยาด้วยนะ ครับ เอาเดินดีๆ เดี๋ยวก็หกหมดอ่ะ โอ้ย น่ารักอะเลยธรรมชาติมากอะ ในลูกคนนี้ เหมือนฉันเจอแบบน้องคนหนึ่งเลยอะ ถ้ามึงไม่สาวกูแน่นอน ใจหมดเลย เมื่อวานมีการบ้านปะวะ มีเก็บเอาไว้ให้ลำบากวิก โอ้ลำบากนิดหน่อยไม่ได้เลย นะครับไปครับไปครับ ขอบคุณนะครับพี่ปาล์ม ครับผม ครับ เมื่อวานคาบเลขอ่ะครูเรียกเลขที่มึงด้วย กูเป็นบทเป็นเฮียอะไรวะ ชอบเรียกเลขที่กูอยู่นั่นน่ะ ก็มึงชอบหลับไงหนกหวา โอ้โห เสียงโดนเลยดิ หนวดปาล์ม หนก กูก็ไม่ได้ตั้งใจโดดไปเล่ายิ้วป่วย เมื่อวันก่อนกูตากฝนขึ้นมาตอนกลับบ้าน เดี๋ยวนะ กูถามจริง คนที่กูจามใส่หน้า มันไม่กระเทือนอย่างนี้นะ จะปวดเพราะตากฝน ไอ้บอกว่ากูป่วยครับอีกอย่างนะ เชื้อโรคกระกากอย่างมึงอะทำอะไรกูไม่ได้หรอก นั่นมึงก็ยอมรับแล้วดิว่ามึงอะสกปรกกว่ากู ไม่หยุดเล่นมึงไม่หยุดเล่นใช่ไหมจ้า อย่ามารับพรจากกูมา แล้วอิวป่วยหายแล้วเหรอ ดีขึ้นละ อิวเลิกเก่งกับพวกกูยังวะ เขาไม่ได้เก่งเว้ยเขากลัวพวกมึงเนี่ย เสียงดังกันซะขนาดเนี้ย เสียงดัง เบาหน่อยเบาหน่อยเพราะอย่างเงี้ยเขาเลยไม่รู้จะคุยอะไรกับพวกมึงไง ขนาดไอ้เค้กที่อยู่ข้างบ้านอ่ะอิวยังไม่คุยด้วยเลยตอนอยู่โรงเรียน แล้วมึงเป็นใครวะไอพี เฮ้ย แต่กูอยากคุยกับอิวนะ น่าแกล้งดี
หน้าแกเห็นปะหน้าแกไปดึงดองสั่งมากเลยมึงแกล้งเพื่อนกู เดี๋ยวกูไปห้องน้ำหลังอาคารเกษตรแบบเจอกันในแถวเว้ย ไอพีก็ไปด้วย ไปดิ หมดแต่เช้าเลยเหรอวะ นิดนึงมึงไปปะล่ะ ได้ มียิบ ก็ ตา ดูอะไรกัน มี นั ยิ ก บ หนา ตา เหม็นชิบหาย จริงกลิ่นพวกมึงเนี่ยทำกูซวยแล้วละ กูค่อยฉีดน้ำหอมมากินลูกอมเอาช่างไม่งเถอะปะ มาเจอกันเว้ย สูบบุหรี่ไปสูบบุหรี่ ระวังด้วยอ่ะเดี๋ยวคนเห็นน่ะ ไอเค้กแล้วมึงจะเดือดร้อนอะไรวะ มึงเคยมีกลิ่นบุหรี่ติดแล้วโดนครูด่าเหรอ จริงเลย เค้กสูบบุหรี่เหรอ ฮะ ไม่ได้สูบ แล้วไปติดมาจากไหน อ๋อพวกไอ้ผีไงดิเอาอิ๋วอะไรเยังไม่ได้สูบ รู้แล้วน่ะ เอารู้แล้วไงไม่ทำอะไร จะให้เค้กเข้าใจไง เข้าใจอะไรเค้กไม่ได้สูบจริงๆนมปากเลยอ่ะ อืมรู้แล้วนะเค้กมันนั่งเลย นั่ง แล้วอ่านทุกเว็บที่อิวเปิดให้ดูเลย หมดเนี่ยนะ หมดนี่แหละ โหยิ้ว ตั้งใจอ่านเลย ไม่ต้องอูดีงอแง อั แล้ น ว ตรายจากการสูบบุหรี่เหรอ อ่านสิเค้กตั้งใจหน่อย เฮ้ยยูเอฟโอ ไม่ไปไหนไม่เชื่อเลยเค้กตั้งใจหน่อยอิวเปิดให้เนี่ย อ่านให้หมดทุกเว็บที่อิวเปิดเลยนะ อ่าน อ่านกันนะยิ่งกับครูอีกเชี่ยคุณแล้วคนลุกเฮ้ยทำต่อดีกว่า ไปไหนอ่ะ จะไปโรงอาหารน่ะ กินยายัง กินแล้ว แล้วนี่เค้กจะไปไหนอะ ว่าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเตะบอล ก็ไปสิ โอเค งั้นเจอกันหลังเลิกเรียน เจอกัน ก็ไปสิ ก็ไปสิ เดี๋ยวครับ เขาเป็น introvert หนักมากอะ ป้าครับ เอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ ป้าน้ำแดงแก้วหนึ่ง ผมด้วยปลาแก้วหนึ่ง เตะบอลมาเหนื่อยมากเลยเนี่ย โอเค ขอบคุณแล้วป้า จะบอกว่าซื้อน้ำแดงไปให้ซันไปให้เค้กนะ ป้าครับ งั้นเอาน้ำแดงเพิ่มอีกแก้วหนึ่งครับ ความเป็นห่วงนี้จะถูกล้อไหมอ่ะ ฉันกลัวจังเลยอ่ะ
อิว หืม เป็นไรอ่ะทำไมดูทำหน้าแบบแปลก เราซื้อน้ำแดงมา ๆ แล้ว เค้กวิ่งมาเยอะน่าจะเหนื่อยอ่ะเอาน้ำมาให้ แต่ว่าเราไม่อยากไปให้เองอะดิ ทำไมอ่ะก็แค่เอาไปให้เอง ก็คนเยอะอ่ะ นี่เอาไปให้เลย เดี๋ยวน้ำละลายนะ ไปเร็ว แค่นี้เองไปอืม เอ้าพี่รินเหรอเธอเป็นใคร โอ้ยกังเวททุกอย่าง ไม่ต้องมา อะไรอย่างนี้ ตายแล้ว เค้ก เค้ก ตื่นได้แล้วลูก โอ้ย ตื่นได้แล้วเนี่ย สายแล้ว ไม่ต้องแล้วสายแล้วตื่น กี่โมงแล้วแม่ 6 โมงกว่าแล้ว แล้วยูไปไหนอ่ะ ลูกแม็กแม่หมด น้องก็เลยไปซื้อให้อยู่อ่ะ ทำไมไม่ปลุกเค้กอ่ะ อ้าวแม่จะรู้ได้ยังไง เขาปลุกเราแล้วหรือเปล่า แล้วเราไม่ตื่น เสียงนาฬิกาดังลั่นบ้านยังนอนได้ ไปตื่น ลุกได้ละ เดี๋ยวแม่จะลงไปแพ็คของต่อละ จะบอกว่าอิวเริ่มทำตัวห่างนะ เป็นไรเนี่ยทำไมไม่ทำให้ปลุกอ้าวปลุกแล้วนะ เค้กไม่ตื่นเองเปล่า ปกติก็ยังปลุกให้ตื่นได้เลยเป็นไรนอนนะไอ้ดูนะไหนบอกให้เราไม่มาแล้วนอนไรไม่ได้งอนนอนอะไรเข้าอย่ายิ้วงอนนอนอะไรอ่ะผมไม่กินว่าแล้วว่าต้องอยู่นี่อ้าวฟี่มานานยังอ่ะเพิ่งมาถึงได้แป๊บเดียวเนี่ยแหละเป็นไรเปล่าอิ๋วฟี่เคยรู้สึกว่าตัวเองสำคัญมากๆแล้ววันหนึ่งไม่สำคัญเท่าเดิมแล้วไหมอ่ะหมายถึงสำคัญน้อยลงอะเหรอก็ประมาณนั้นแหละก็เคยมั้งคือเราก็มีน้องใช่ป่ะมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแม่สนใจน้องมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราเคยเป็นแค่คนเดียวที่แม่สนใจแต่อยู่วันหนึ่งก็ต้องมาแบ่งกับน้องอะแต่จริงๆเราว่ามันก็ไม่ได้สำคัญน้อยลงนะแค่แม่มีอะไรต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะเราโตแล้วอะเราก็ต้องห้ามงี่เง่า
ซีอิ๊วฮะ เราล้อเล่นแล้วอิ๊วถามทำไมอ่ะ มีอะไรเปล่าถามไปงั้นแหละแน่ใจแน่ใจสิปะกลับตัวกัน เดี๋ยวใกล้จะออดละโอเคงั้นเอาบัวรดน้ำไปเก็บกันไปเร็วลุกเร็วอิ๊วไปเร็วซีอิ๊วเร็ว โอเค เข้าที่ระวัง สมัยนั้นมันจะมีทดสอบสมรรถภาพนะสมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ มันมีทดสอบสมรรถภาพที่แบบว่าวัดว่า ซีอิ๊ว ทุกคนผ่านเกณฑ์ที่แบบว่ากระทรวงเขาบอกไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มาพร้อมนะอิวเข้าที่ระวังเฮ้ย เฮ้ยอย่ามุ่งไปตามกูที่ห้องพยาบาลด่วนเลยเร็ว เฮ้ยพวกมึงมียาดมปะ กูก็ไม่มีว่ะ มายังมึงกูมายัง ยังไม่หายไข้ดีไง เร็วไปตามที่ห้องพยาบาลกันด่วนเลย โอเคไหมอิ๊วเฮ้ยจะเล่นเกมเหรอ เปล่าเคคุยเอ็มอ่ะนะพี่ลินไว้ ถ้าไม่สนใจอีกอ่ะอิ๊วจะกลับบ้านแล้วนะ เพลงนั้นพี่ลินไว้แล้วดิเอาเราอ้ายกับมันนะ กูกับอิวไม่เคยมีพื้นที่ส่วนตัวเลย แต่มึงอ่ะ มีพี่ลินไง ถ้ามึงจะอยู่กับอิวไปได้ตลอดเปล่าวะ มึงก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง บอกแล้วเหมือนที่พูดไปเลย ความสัมพันธ์แบบเนี้ยเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีทางต้องตัดสินใจว่าความสัมพันธ์แบบนี้จะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่าความสัมพันธ์ของสองตัวละครเนี่ยมันแน่นมากอ่ะมันแน่นจนแบบโอ้โหถ้าคุณเห็นนะดูซีรีส์มาเนาะคุณก็เห็นอยู่มันแน่นขนาดหน่อยเนาะมันแบบมันเหมือนกับว่าตัวละครอย่างเค้กเหมือนจะแบบว่าเขาจะไปชอบพี่รินคุยกับพี่รินนะแต่สิ่งที่เขากระทำหรือปฏิบัติต่ออิวอ่ะมันแบบมันเป็นเลเวลที่ยิ่งกว่าพี่น้องอ่ะเพื่อนสนิทก็ยังไม่ขนาดนี้เลยมั้งบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเป็นเลเวลที่มันลึกซึ้งมากจนที่เหมือนกับว่าด้วยความที่มันอยู่กันมาตั้งแต่เด็กจนถึงโตเนาะมันไม่รู้หรอกทำไปเพราะอะไรแต่มันทำไปด้วยความที่เป็นห่วงทำไปเพราะความใส่ใจทำไปเพราะความเข้าใจกันทำไปเพราะรู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันละเอียดอ่อนมาดีเทลมากมันไม่ใช่ที่จะทุกคนจะทำอะไรแบบนี้ได้พอมันทำอะไรแบบที่มันพิเศษมากๆมันละเอียดอ่อนมากอ่ะมันเลยเหมือนกับว่าพอมันผูกกันแน่นมากวันหนึ่งที่มันจะเหมือนมีทางของตัวเองอ่ะมันต้องเลือกที่ถึงบอกไปตอนดูว่าเนี่ยเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่ง2ตัวละครเนี่ยมันต้องถึงจุดที่มันต้องเลือกแล้วแหละว่ามันจะไปทางไหนความสัมพันธ์แบบนี้มันมีแต่มันต้องคุยกันนะถ้ามันไม่คุยกันนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะไปแล้วห่างเลยแล้วจะไม่กลับมาอีกแล้วนะมันจะเดินคนละเส้นทางอีกเลยนะฮะในอนาคตอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราอยากจะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้มันต้องคุยกันให้ชัดว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ความรู้สึกเราเป็นแบบไหนเดี๋ยวมันต้องถึงวันที่ตัวละครทั้ง2ตัวต้องกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้ฉันเป็นอะไรวันนี้ฉันชอบเขาหรือเปล่าฉันรู้สึกแบบไหนถ้าไม่งั้นน่ะมันเดินต่อไปหาคนอื่นไม่ได้แน่นอนอ่ะเราว่ามันแน่นเกินไปเอาเป็นแค่เคสของเราที่สมมติเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนสนิทคนนี้มีแฟนแต่เพื่อนสนิทคนนี้ก็ยังสนิทกับเรามากๆเขาบ้านอยู่ใกล้กันเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นคำถามกับแฟนเหมือนกันนะว่าแฟนเขางงว่าทำไมเธอต้องอยู่กับเราตลอดเวลาทำไมใช้ชีวิตด้วยกันตลอดเวลายิ่งกว่าเขาให้เวลากับแฟนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำถามว่ายังไงจนสุดท้ายวิธีทำก็คือต้องคุยกันแล้วบอกโอเคไม่เป็นไรแกต้องให้ความสำคัญกับแฟนแกก่อนเว้ยกูเป็นเพื่อนไว้ทีหลังก็ได้ซึ่งพอมันเกิดความแบบเป็นแบบนั้นขึ้นอ่ะเพราะมันไม่คุ้นชินไงเพราะปกติมันต้องอยู่ด้วยกันทุกวันนู่นนี่พอมันก็เลยโอเคทำแบบนั้นก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยเขาต้องให้เวลากับแฟนเขามากขึ้นแล้วเราก็มีเวลาน้อยลงถ้ามันตกลงกันลงตัวก็มีปัญหาเนาะแต่ถ้าสมมติวันนั้นเราน้อยใจเราก็รู้สึกแบบทำไมไม่เหมือนเดิมวะทำไมต้องแบบแยกกันวะ
มันจะเกิดเป็นเหมือนกับแบบเหมือนเวลาเรามีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนติดแฟนอะรู้สึกวันนี้เพื่อนฉันไม่เหมือนเดิมแล้วน้อยใจเพื่อนแล้วเพื่อนไม่อยู่กับฉันเหมือนเดิมฉันต้องอยู่คนเดียวให้ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันแค่เพื่อนระดับเพื่อนนะเลเวลเพื่อนมันยังรู้สึกเลยอะแล้วระดับคนที่มันสนิทกันมากผ่านอะไรกันมาเยอะขนาดนี้อยู่ด้วยกันมาจนเข้าใจว่าแบบอิวชอบกินกุนเชียงนะถ้าเห็นกุนเชียงยังไงอิวก็ต้องกินข้าวเป็นแค่หมูหยองแต่อิวเขาไม่ชอบกินหมูหยองสุดท้ายก็ต้องรอดด้วยแพนเค้กคืออารมณ์แบบมันต้องคนสนิทกันแบบขนาดเนี้ยถึงจะเข้าใจกันขนาดเนี้ยพอมันแบบนี้แล้วอ่ะการที่มันจะห่างกันมันยากกว่าการที่จะคุยกันมันก็ยากกว่าและการที่จะทำลายความรู้สึกกันมันก็ง่ายกว่าซะเหลือเกินนะฮะมันก็เลยโหถึงบอกว่ายากมากๆตัวละครตอนนี้มันต้องไปถามตัวเองแล้วว่าตัวเองที่ทำกันแบบเนี้ยที่เค้กทำกับอิ๊วแบบนี้ที่อิ๊วทำกับเค้กแบบเนี้ยมันรู้สึกเกินเลยมากกว่าความว่าเพื่อนหรือเปล่าเพราะบางทีอาจจะไม่เกินเลยก็ได้นะอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้มันแค่น้อยใจเพื่อนนะว่าแบบวันนึงอยู่กับฉันตลอด24ชั่วโมงเลยอยู่ดีวันนึงเธอก็มีคนอื่นแล้วยิ่งสมัยยุคนั้นนะมันน้อยใจกันง่ายมากเลยเพราะอะไรไหมมันไม่มีโซเชียลมันไม่มีมือถือสมัยนี้คนมันไม่คุ้นชินกับการที่วันนึงเราจะรู้สึกว่าเราเสียการพูดคุยหรือการพูดปฏิสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยแล้วมันไม่คุ้นเพราะวันนี้อยู่ดีๆคนที่มันคุยกันมาตลอดเห็นหน้าค่าตามาตลอดอยู่ดีวันนี้หน้าตาเขาไปจดจ่ออยู่กับที่คอมพิวเตอร์คุยแชทกับอีกคนนึงอ่ะมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยความสำคัญมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดมันเห็นแบบชัดมากๆด้วยอะไรเงี้ยถ้ามันยุคนี้อาจจะไม่ชัดขนาดนี้เนาะยุคนี้เราใช้มือถือเป็นเรื่องปกติเราคุยกันเป็นเรื่องปกติเนาะการจะรับสาย2สายก็จะคุยแชทอ่ะมันยังไม่ได้สังเกตเห็นชัดขนาดนั้นว่าใจมันจะแบบว่าไม่เหมือนความสัมพันธ์เราน้อยลงแต่ถ้าสมัยนั้นนะมันชัดแบบยังไงก็ชัดอ่ะแค่ทะเลาะกันนิดหน่อยเห็นปะเค้กงอนแค่ซีอิ๊วงอนอ่ะเค้กก็จับได้แล้วว่าซีอิ๊วงอนอ่ะแต่ยังไม่รู้ว่างอนเรื่องอะไรมันจับกันท่าทางได้อ่ะหรือว่าเค้กเปลี่ยนไปให้เขาสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นอิวก็จับได้เหมือนกันว่าให้เวลากับคนอื่นมากขึ้นมาถึงเป็นคำถามใน EP หน้าไงว่ามึงจะเป็นอย่างนี้ต่อไปจริงๆหรอมึงจะคบกันต่อไปแบบนี้ได้เรื่อยๆยังไงอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอเป็นตัวละครที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาว่าคนหนึ่งเป็น LGBT ชัดเจนคนหนึ่งอาจจะไม่รู้ตัวว่าชอบหรือไม่ชอบหรือเป็น LGBT หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าวันหนึ่งคนนี้เป็นผู้ชายแท้ๆจริงๆขึ้นมาตัวละครอย่างเค้กเนี่ยเป็นผู้ชายแท้ๆซิลเป็น LGBT อ่ะยังไงเส้นทางก็ต้องแยกจากกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็ค่อนข้างยากมากๆเลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันต้องเหมือนกับว่าเขาต้องมีแฟนหรือเขาต้องมีชีวิตของเขาต้องมีกลุ่มเพื่อนของเขาต้องอยู่มหาลัยคนละมหาลัยกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องปกติมากๆมาอยู่ที่ว่าแล้วสุดท้ายแล้วจะปรับตัวยังไงกับความสัมพันธ์มากกว่าแล้วว่านี่คือความสนุกของชีวิตเนาะความสนุกของชีวิตคือการที่เราได้รู้จักการปรับตัวในแต่ละช่วงวัยในแต่ละช่วงเวลาปรับตัวความสัมพันธ์วันนึงมันมีพบมีจากแต่ถ้าวันนึงเราอยากจะคบกับคนนึงให้นานที่สุดอยากจะคิดความสัมพันธ์ให้นานที่สุดเหมือนกับพ่อแม่หรือคนในครอบครัวเราจะทรีตเขาแบบไหนเราจะทรีตเขาเป็นเพื่อนดีหรือทรีตกับคนในครอบครัวสิ่งที่เราทำได้อย่างนึงนะที่เราคิดได้แล้วมันเป็นอะไรที่เวิร์กมากเพราะเราใช้กับเพื่อนเรามาแบบเกือบ20 ปีแล้วอะสิ่งที่ทำได้คือเราทรีตเขาเป็นคนในครอบครัวถ้าเราบอกเขาเป็นคนที่สนิทมากๆอ่ะเขาคือคนในครอบครัวเราคนหนึ่งเขาคือแฟมิลี่เราคนหนึ่งเขาเป็นคนในครอบครัวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าแต่ละคนจะมีชีวิตแบบไหนแต่เรารู้ว่าเรายังมีเขาอยู่เสมอแล้วเราพร้อมที่จะมาเจอกันแค่โทรนัดแค่ออกมาหากันคุยกันเราจูนกันได้เร็วมากเพราะเขาคือคนในครอบครัวเราแล้วเราทรีตเป็นเพื่อนอ่ะมันจะต้องมีพบมีจากแล้วสุดท้ายเราจะค่อยๆห่างกันแล้วมันจะกลับมาเจอกันยากมากๆอันนี้มันคือความสัมพันธ์เนาะความรู้สึกคือมันอยู่ที่ว่าจะดูแลความสัมพันธ์นี้แบบไหนแต่สำหรับเราในฐานะที่เราดูเค้กกับอิ๋วเราคงต้องลุ้นเนาะว่าอย่าให้ดราม่านี้มันเกินเลยยิ่งเป็นในยุคนั้นด้วยเนาะเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะเห็น2คนนี้เขารักกันนะเพราะต้องยอมรับว่าในยุคเราอ่ะมันก็มีคนที่รักกันจนถึงปัจจุบันเนี่ยผ่านมาเกือบ20 ปีก็ยังมีคนที่เป็นแฟนกันอยู่นะที่เป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยความรู้สึกคือมันก็ไม่ได้ฉาบฉวยนะถ้ามันจะเป็นความรักที่เป็นไปได้แต่อาจจะต้องมีคนยอมรับไหมพ่อแม่ต้องโอเคด้วยนะและที่มันเกิดขึ้นมากกว่านั้นคือเพื่อนๆจะว่ายังไงแล้วสายตาเพื่อนๆที่มองมาเธอจะแคร์ไหมมันมีอีกหลายบริบทที่เรื่องนี้จะอยู่ขึ้นมาเล่นได้และให้เราลุ้นไปกับความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่อันนี้คือประเด็นแรกเลยเรื่องแรกเลยเมื่อวันหนึ่งคนหนึ่งเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อวันหนึ่งคนหนึ่งเริ่มชัดเจนในความสัมพันธ์เมื่อวันหนึ่งเป็นแบบนั้นเราจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้แบบไหนเราจะคุยกันยังไงเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวละครที่เป็นเด็กแบบนี้เขาจะแก้ปัญหากันยังไงในวัยแบบนั้นเมื่อเขารู้สึกคนหนึ่งสำคัญน้อยลงกับอีกคนนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าคนที่เราแคร์ที่สุดหรือคนที่สนิทที่สุดกำลังจะเดินจากเราไปกำลังจะออกห่างเราไปเราจะรู้สึกยังไงมันจะมีพื้นที่อีกหลายๆตัวละครเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นี้นะเต็มไปหมดเลยก็ต้องรอดูว่าเขาจะหยิบตรงไหนมาเล่าเนาะส่วนเรื่องการแสดงไม่ต้องพูดถึงเลย
เนียนตามากชอบมากซันต้านี่คือแบบเป็นเด็กที่เล่นได้ธรรมชาติมากอะไม่คิดว่าเขาจะได้ธรรมชาติขนาดนี้หลงรักตัวละครตัวนี้มากรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์จังแล้วเหมือนเราเห็นเด็กคนหนึ่งเราเห็นน้องชายเราเห็นเด็กข้างบ้านเราเห็นเหมือนคนเป็นลูกเราอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับนี่คือแบบเด็กที่เราจะดูแลได้นี่คือแบบมันคืออย่างนี้เลยนี่คือลูกชายมันเป็นฟิลแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากๆคนหนึ่งส่วนตัวละครแวดล้อมก็มีความน่ารักในตัวของเขาเนาะแต่ละตัวเข้ามาเพื่อจะให้เห็นว่าในบริบทของชีวิตในช่วงนั้นมันเจออะไรบ้างบางคนสูบบุหรี่บางคนก็เป็นเพื่อนที่งงว่าทำไมเพื่อนสนิทกับคนแบบนี้ทำไมชอบตั้งคำถามคือแบบมันมีหลายๆคนที่แบบเป็นปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้เราเห็นความหลากหลายที่มันเกิดขึ้นในบริบทในสักยุค 90 น่ะที่มันความหลากหลายที่ไม่ถูกกดอยู่ยังเก็บอยู่ยังเปิดเผยไม่ได้แต่มันมีความหลากหลายอยู่ในนั้นแล้วแล้วชอบตัวนี้มากๆส่วนเรื่องงานภาพไม่ต้องพูดถึงภาพสวยทุกอย่างโอเคนะครับผมเรื่องพร็อพนิดนึงพร็อพเรารู้สึกว่าพร็อพเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำการบ้านมาแค่ให้ต้องเก่าหรือเปล่านะไม่รู้ว่าทำการบ้านไปถึงระดับว่าตัวละครตัวนี้ชอบอะไรหรือว่ามีพร็อพแบบนี้หรือเปล่านะเพราะรู้สึกว่าพร็อพในห้องของตัวละครตัวเค้กเนี่ยค่อนข้างจะแบบขัดตานิดนึงแล้วรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันดูไม่เข้ากันกับคนคนเดียวที่จะมีนิสัยแบบนี้เหมือนถ้ามีอนิเมะการ์ตูนมีร็อกเกอร์แล้วก็มีเหมือนกับวงแรปเปอร์มีคือแบบมันมีความหลากหลายมากเขารู้สึกคือเหมือนยัดของดังในปี 90 น่ะมาอยู่ในห้องนี้ให้หมดแต่เรารู้สึกว่ามันขาดความคำนึงถึงตัวละครหรือแบบว่าตัวละครคนหนึ่งอ่ะมันจะเป็นคนที่ชื่นชอบในทุกๆอย่างแบบนี้จริงๆหรอเรารู้สึกว่ามันขาดตรงนั้นไปนิดนึงนะแล้วรู้สึกว่าตัวละครคนหนึ่งจะไม่ได้ชอบทุกอย่างที่อยู่ในห้องเนี้ยเราเห็นเรารู้สึกว่าเราเห็นสิ่งที่อยู่ในห้องเนี้ยของที่มันอยู่รายล้อมอะเรารู้สึกว่ามันไม่เชื่อมโยงกับตัวเค้กเลยมันเหมือนกับแยกออกมาคนละส่วนกันอะนี่แหละคือรู้สึกว่าพร็อพมันไม่ส่งตรงนี้นิดนึงมันส่งแค่ว่าเป็นบรรยากาศ 90 แต่มันไม่ส่งว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรอยู่ในห้องของเค้กทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมกับรุนรัก 12% ครับกับ My Only 12% นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ามันดูแบบฟีลลิ่งดูแล้วก็ชอบแบบมันทัชใจมากนะครับรอดูว่าสัปดาห์หน้าเขาจะเล่นกับเราประเด็นไหนเนาะสัปดาห์นี้เขาเล่นเรื่องความแบบว่าต้องคิดและความสัมพันธ์ที่มันเริ่มห่างขึ้นการดูแลกันจะเป็นยังไงเขาดูแลถนอมจะตายโอ้โหดูแลขนาดที่ต้องกอดเช็ดตัวนี่คือแบบสุดอะดีเกินมากแฟนเกินมาตรฐานแฟนขึ้นไปอีกขอบคุณอีกครั้งครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย